ผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยววันนี้มาดูหัวพ่นโฟมนะฮะทำเองอาจจะไร้สาระนิดหน่อยครับนี่ผมพ่นแล้วนะเป็นไงล่ะให้ดูแค่นี้แหละใช้ได้เลยครับฟองหนานุ่มนี่มันใช้ได้ตัวน้ำยาที่ใช้ก็เป็นแชมพูล้างรถธรรมดาเนี่ยฮะแต่ว่าเราใช้หัวพ่นที่ว่าทำขึ้นมาจากเซริงฉีดยานะครับก็จะมีฝอยขัดหม้อมีสก็อตไบท์นะครับเอามายัดไว้เข้าไปในเซริงนะฮะยัดเข้าไปในเซริงแล้วก็เอาตัวเซริงเนี่ยเสียบเข้าที่ปลายของเครื่องไอ้ถังพ่นน้ำรดน้ำต้นไม้เนี่ยแต่ว่าสายยางนะครับสายยางที่อยู่ข้างในเนี่ยตรงกลางเนี่ยให้เราใช้เข็มเจาะรูนะฮะใช้เข็มเจาะรูตรงกลางของสายยางแล้วก็หัวกรองน้ำข้างในก็ถอดออกที่ปลายสายยางนะครับถอดออกก็มันก็จะได้พอดีลองทำเล่นๆกันดูครับลองทำเล่นดูผมว่ามันเวิร์กอ่ะเข้าท่าดีครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไร้สาระนิดหน่อยฮะเอาไหมเพื่อนๆดูโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ